เก็บใจก่อนนะ
มาเลยเนาะมาเลยทุกคนดิฉันขอเตือนนะคะว่าวันนี้ทุกคนต้องเตรียมงานไว้กับตัวนะคะดิฉันพูดเลยนะดิฉันเอาเองพรีเซนต์มากว่าดิสเพย์วันนี้นะคะคือ